สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel เมย์เอ็มดักกี้นะคะคลิปนี้เมย์ก็จะมารีวิวหอยทากสื่อสารนะคะสเกล1:1ค่ะทุกคนเป็นสเกลที่เท่ากับขนาดจริงในการ์ตูนเลยนะคะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นของค่าย Power Max นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเมย์เคยรีวิวมาแล้วนะคะชุดหนึ่งก็คือเป็นของค่าย Top Studio แต่ว่าอันนั้นน่ะตัวเล็กกว่านะคะก็คือสูงประมาณ 6-7 เซนนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะสูงประมาณ 11-12 เซนจริงๆแล้วของค่ายเนี่ยเขาทำออกมาทั้งหมด8ตัวด้วยกันนะคะแบ่งเป็น4วอลลุ่มแต่ว่าเมย์มีแค่7ตัวค่ะทุกคนก็คือขาดลูฟี่หมวกฟางพระเอกของเราได้เองนะคะเสียดายมากๆเลยแต่ไม่เป็นไรเนาะรีวิวแค่7ตัวแล้วกันนะคะคลิปนี้เริ่มจากวอลลุ่มแรกนะคะก็คือเขาจะทำออกมาเป็นลอกับโดฟามิงโกนะคะแล้วก็วอลลุ่ม2เนี่ยเป็นลูฟี่กับเอสวอลลุ่ม3เนี่ยก็จะเป็นซันจิกับโซโลแล้วก็วอลลุ่ม4ล่าสุดเลยเนี่ยเป็นหนวดขาวกับจินเบย์นะคะแต่ละวอลลุ่มเนี่ยก็คือจะมีดีไซน์ของกล่องที่แตกต่างกันนะคะจากวอลลุ่ม1วอลลุ่ม2เนี่ยยังคล้ายๆกันอยู่นะคะทุกคนพอเริ่มวอลลุ่ม3เนี่ยมีความดีไซน์กล่องออกมาแบบได้แอปแบลขึ้นนะคะมีตัวการ์ตูนของโซโลกับซันจินะคะส่วนวอลลุ่ม4เนี่ยแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยนะคะทุกคนก็คือเป็นออกแนวญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะก็จะเป็นหนวดขาวกับจินเบย์นี่เลยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูแต่ละตัวกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างไปกันเลยค่ะอันแรกเลยนะคะก็คือกล่องของหอยทากโดฟามิงโกนะคะตรงนี้ก็จะเป็นรูปแว่นตานะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นรูปผ้าคลุมของโดฟามิงโกนะคะข้างๆก็จะเป็นผ้าคลุมหมดเลยนี่แล้วก็ข้างบนนะคะก็จะเป็นรูปหอยทากสื่อสารนะคะแล้วก็มีตาโจรสลัดนะคะแต่ว่าตาโจรสลัดอันนี้เขาน่าจะทำมาผิดนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ตาโจรสลัดของโดฟามิงโกค่ะทุกคนโดฟามิงโกจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นตาโจรสลัดของลอมากกว่านะคะนี่ค่ะหอยทากโดฟามิงโกนะคะก็จะเป็นแบบเดียวกับในการ์ตูนเลยค่ะทุกคนก็คือจะใส่แว่นตานะคะแล้วก็เป็นหน้ายิ้มแล้วก็มีผ้าคลุมของโดฟามิงโกนะคะข้างๆก็จะเป็นแบบที่กดโทรอะไรวะที่กดเลขอะสมัยก่อนก็จะเป็นแบบว่ากริ๊งกริ๊งอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมทุกคนแล้วก็ข้างนี้ก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ของโดฟามิงโกนี่อันนี้เขาทำออกมาถูกนะคะทุกคนเพราะว่าที่กล่องอ่ะเขาทำผิดแต่อันนี้ถูกอยู่นะนี่เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ตาของตัวหอยทากเนี่ยสามารถดึงออกได้นะคะนี่เวลาขนย้ายอะไรพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะประมาณนี้เป็นไงคะหอยทากสื่อสารสเกล1:1ก็ไซส์ประมาณนี้นะคะทุกคนโอเคอยู่นะไซส์ประมาณนี้ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นกล่องของหอยทากสื่อสารทาฟาก้าดีวอเตอร์ลอนะคะตรงนี้ก็จะเป็นรูปของหมวกลอนะคะแล้วก็มีลายคล้ายๆลายเสือนะคะเป็นลายเดียวกับหมวกเลยรอบๆกล่องนะคะประมาณนี้แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์ของโจรสลัดฮาร์ดนั่นเองนะคะนี่ค่ะหอยทากของลอนะคะเท่มากเลยอะก็คือจะใส่หมวกของลอนะคะแล้วก็ตาก็จะเป็นตาแบบง่วงๆเหมือนในการ์ตูนเลยนะคะแล้วก็นี้เป็นสัญลักษณ์ของโจรสลัดฮาร์ดนะคะนี่ตัวของลอเนี่ยจะมีความแตกต่างจากตัวอื่นนิดนึงนะเพราะว่าจะมีเป็นไมค์สำหรับพูดนะคะแยกออกมาจากโทรศัพท์นะคะแล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นรูปโจรสลัดเหมือนกันแล้วก็ตัวหอยเนี่ยเขาทำออกมาเป็นลายของสัญลักษณ์โจรสลัดนะที่เป็นรอบๆของวงกลมนี้นะคะนี่ประมาณนี้แต่ว่าแม่ชอบไซส์ของค่ายนี้นะเพราะว่าไซส์มันดูแบบไม่เล็กจนเกินไปอ่ะไซส์มันหนูพอดีอะค่ะทุกคนเวลาตั้งโชว์ในตู้มันก็จะสวยหน่อยๆนะคะเพราะว่าอะไรที่มันตัวใหญ่กว่าเนี่ยมันก็จะสวยกว่าประมาณนั้นตัวต่อไปนะคะก็คือกล่องของหอยทากสื่อสาร S นะคะข้างหน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นรูปหมวกของ S แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นรูปลูกไฟนะคะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์เดียวกับข้างบนหมวกตรงนี้นะคะนี่ข้างกล่องแล้วข้างบนเนี่ยก็จะเป็นรูปตาสัญลักษณ์ของโจรสลัดสเปซนะคะซึ่งเป็นกลุ่มโจรสลัดที่ S เคยเป็นกัปตันอยู่นะคะนี่ค่ะหอยทากของ S นะคะโอ้โหทำออกมาเป็นคาแรคเตอร์ของ S จริงๆเลยนะคะทุกคนก็คือมีหมวกของ S แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็เป็นแบบเดียวกับหมวก S จริงๆนะคะแล้วก็หน้าของหอยทากเนี่ยมีกระด้วยนะคะซึ่ง S ก็จะมีกระอยู่ที่หน้าใช่ไหมแล้วก็ตาก็จะง่วงๆไม่ว่าหอยทากส่วนใหญ่จะตาง่วงๆประมาณนี้หรือเปล่าอ่ะไม่แน่ใจนะคะแล้วก็มีรูปตาสัญลักษณ์ของหนวดขาวนะคะคือเมย์ชอบตรงนี้ของเขานะเขาทำออกมาสวยทุกคนมันมีความยุบลงไปคือไม่ใช่แค่ลงสีอย่างเดียวนะคะมีการแบบว่าเหมือนเป็นตาปั๊มลงไปในที่ตัวของหอยทากนะคะสวยงามดีอ่ะแล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะมีมีดประจำตัวของ S นะคะทำออกมาสวยงามดีนะคะรู้สึกอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่ติดอยู่ที่สายของหมวกนะคะนี่แล้วก็ตรงหอยทากเนี่ยเป็นลายลูกไฟค่ะมีการไล่สีด้วยนะคะทุกคนจากสีเหลืองไปส้มแบบเรืองแสงประมาณนี้ตัวนี้เนี่ยไม่ว่าการลงสีอะไรของเขาเนี่ยทำออกมาดีขึ้นกว่าวอลลุ่มแรกนะเพราะว่านี้เป็นวอลลุ่ม2นะทุกคนใช่ไหมต่อไปนะคะก็จะเป็นหอยทากสื่อสารของซันจินะคะทุกคนเขาทำหน้าของซันจิออกมาน่ารักมากเลยอะเนี่ย ข้างหน้าก็จะเขียนว่าซันจินะคะแล้วก็เป็นรูปการ์ตูนของตัวซันจิที่เป็นตาหัวใจแล้วก็คิ้วม้วนนะคะข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับพวกทำอาหารอะไรต่างๆนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีหมวกเชฟมีอุปกรณ์ทำอาหารต่างๆน่ารักอะเลยชอบกล่องของหอยทากซันจินะคะเพราะว่าเขาทำออกมาแบบน่ารักดีแล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นรูปตาสัญลักษณ์โจรสลัดซันจินะคะนี่เลยนี่ค่ะหอยทากของซันจินะคะคาแรคเตอร์ของซันจิ
จิเนี่ยก็ตรงกับในการ์ตูนนะคะทุกคนก็คือคิ้วเนี่ยจะเป็นคิ้วม้วนนะคะแล้วก็ตาเนี่ยเป็นตาหัวใจแล้วก็เมย์ชอบมากเลยทุกคนที่มันมีหัวใจพุ่งออกมาจากหัวใจด้วยนะคะทุกคนเมย์ชอบตรงนี้มากแล้วก็ซันจิเนี่ยก็จะมีหนวดนะคะแล้วก็มีเคราด้วยใส่เนคไทด้วยนะคะแล้วก็มีบุหรี่นี่ตรงกับคาแรคเตอร์เลยนะคะแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเป็นรูปของตาโจรสลัดซันจินะคะแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นที่โทรศัพท์ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าที่กดเบอร์นะคะของโทรศัพท์สมัยก่อนนะคะนี่ สำหรับซันจิตัวนี้เนี่ยเป็นวอลลุ่ม3แล้วนะคะของค่าย Power Max นะก็ทำออกมาได้ดีขึ้นการลงสีอะไรต่างๆเนี่ยสวยงามขึ้นนะคะตรงสีเหลืองนี่จะเป็นสีด้านนะคะแล้วตรงสีดำเนี่ยจะมีความเงานิดนึงนะคะนี่ก็ซันจิเนี่ยเมย์มีเก็บของอีกค่ายหนึ่งไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเมย์เอามาให้ดูแล้วกันนะว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นซันจิของค่าย Top Studio นะคะตัวจะเล็กกว่านะคะทุกคนแล้วก็มีความแตกต่างกันหลายจุดพอสมควรนะคะเดี๋ยววางเทียบให้ดูเลยนะก็ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่าง2ค่ายนี้ว่าค่ายไหนสวยกว่ากันเนี่ยจริงๆแล้วมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะสำหรับเมย์เนี่ยก็ชอบทั้ง2ค่ายเลยนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นไซส์เนี่ยเมย์ชอบไซส์ของ Power Max มากกว่านะเพราะว่าไซส์มันใหญ่กว่าแล้วก็เวลาตั้งโชว์เนี่ยมันเห็นชัดมากกว่านะคะในตัวสีของหอยทากเนี่ยเมย์ชอบสีของ Power Max นะเพราะว่าสีมันออกแบบเหลืองเข้มๆแล้วก็มีการไล่สีข้างล่างด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เมย์ชอบคิ้วของ Power Max มากกว่านะเพราะว่าคิ้วของ Power Max เขาทำออกมาติดอยู่กับตัวเลยนะคะแต่ว่าของท็อปเนี่ยคิ้วสามารถดึงออกได้นะคะแล้วก็มันหลุดง่ายมากทุกคนจริงๆแต่ว่าในส่วนของเปลือกหอยข้างหลังเนี่ยเมย์ชอบของค่าย Top Studio มากกว่านะคะเพราะว่ามันเป็นชุดของซันจิจริงๆเลยนะคะตัวเนี้ยเพราะว่าซันจิจะใส่ชุดสีดำไงแล้วก็มีกระดุมอยู่บนชุดแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าของ Power Max เขาทำออกมาเป็นลายสลับดำเหลืองนะคะแต่เมย์ชอบอันนี้มากกว่าแต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะแล้วก็ตาสัญลักษณ์เนี่ยเมย์ชอบของค่าย Power Max มากกว่าเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของโจรสลัดซันจินะคะแต่อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มหมวกฟางนี่ค่ะแต่ว่าถ้าให้เลือกเก็บเนี่ยเมย์เลือกเก็บของ Top Studio นะคะเพราะว่าเมย์อยากเก็บให้มันครบกลุ่มหมวกฟางไงแต่ว่าของค่าย Power Max เขาทำออกมายังไม่ครบกลุ่มหมวกฟางนะคะทุกคนก็เลยเก็บของค่าย Top Studio ประมาณนี้ค่ะต่อไปนะคะก็คือกล่องของหอยทากสื่อสารโจรสลัดโซโลนะคะนี่โซโลน่ารักเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นรูปการ์ตูนโซโลนะคะแล้วข้างล่างเนี่ยจะเป็นรูป3ดาบนะคะเขาทำดาบออกมายาวๆนะคะเนี่ยเริ่มจากข้างหลังก็คือจะเป็นด้ามของดาบนะคะ3ด้ามแล้วก็เลื่อนมาเป็นข้างๆกล่องก็จะเป็นรูปดาบนี่เท่เหมือนกันนะแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นรูปโจรสลัดโซโลนี่ค่ะหอยทากของโซโลนะคะทุกคนก็คือจะเป็นเขียวๆนะคะคล้ายเต่าเลยอะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เต่านะมันคือหอยทากสีเขียวนะคะคาแรคเตอร์ที่ทำออกมาเนี่ยก็คือตรงกับโซโลเหมือนกันนะเพราะว่าตาของโซโลเนี่ยโดนฟันค่ะทุกคนแล้วก็ข้างๆก็มีรอยแผลเป็นด้วยนะคะแล้วก็คาแรคเตอร์สำคัญเลยก็คือโซโลเนี่ยจะมี3ดาบนะคะซึ่งค่ายนี้เนี่ยเขาก็ทำออกมา3ดาบเนี่ยชอบมากๆเลยที่เขาทำออกมา3ดาบนะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นชุดของโซโลนะคะเป็นเหมือนผ้าคาดเอวแล้วก็มีผ้าคาดอีกชั้นหนึ่งนะคะประมาณนี้ข้างหลังเขาก็ทำมาโอเคนะเป็นรอยมัดอยู่นี่ค่ะในส่วนของการไล่สีเนี่ยเขาก็ไล่สีออกมาโอเคเหมือนกันนะตรงหอยทากเนี่ยไล่สีสวยมากเลยนะคะนี่มีการลงเงาตรงผ้าคาดต่างๆนะคะมีความสวยงามใช้ได้เลยนี่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเมย์เอาโซโลของค่าย Top Studio มาเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะคะนี่ค่ะหอยทากของค่าย Top Studio กับค่าย Power Max ไซส์ก็จะแตกต่างกันนะคะประมาณนี้แล้วก็คาแรคเตอร์เนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยก็คือแล้วแต่คนชอบเลยนะว่าชอบอันไหนมากกว่ากันแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการลงสีเนี่ยเมย์ชอบการลงสีของ Power Max มากกว่านะเพราะว่าการลงสีหอยทากของเขาเนี่ยมีความไล่สีสวยงามมากเลยแต่ว่าถ้าเป็นโซโลของท็อปเนี่ยเห็นปะไม่มีการไล่สีเท่าไหร่นะคะจะเป็นสีแบบด้านๆเท่าๆกันหมดเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่เมย์ชอบ Power Max ก็คือโซโลคาแรคเตอร์หลักๆก็คือมันต้องมี3ดาบไงทุกคนแต่ว่าค่ายท็อปเขาดันทำออกมาดาบเดียวนะคะเนี่ยไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะคะถึงทำออกมาดาบเดียวแต่ว่า Power Max เนี่ยทำออกมา3ดาบแล้วก็เป็นแม่เหล็กนะคะทุกคนสามารถที่จะดึงออกมาแล้วก็เปลี่ยนท่าโพสได้นะคะเท่กว่าแต่ว่าตรงค่ายท็อปเนี่ยไม่ชอบที่มีผมนะก็ประมาณนี้นะคะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะมันก็สวยทั้ง2ค่ายแหละต่อไปนะคะก็จะเป็นกล่องของหอยทากจินเบย์นะคะนี่รูปร่างก็จะเปลี่ยนไปจากเมื่อกี้นะคะคือเมื่อกี้มันจะแบลๆใช่ปะแต่ว่าอันนี้จะออกแนวแบบญี่ปุ่นนะคะก็คือจะเป็นรูปจินเบย์ที่เป็นภาพวาดนะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นคลื่นน้ำทะเลที่เป็นแบบออกแนวญี่ปุ่นนะคะก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะแล้วก็อันนี้เป็นตาสัญลักษณ์ของโจรสลัดพระอาทิตย์นะคะนี่ข้างหลังก็จะเหมือนกันนะคะข้างบนก็เป็นหอยทากสื่อสารนี่หอยทากของจินเบย์ค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่เมย์รีวิวมาในคลิปนี้นะคะเมย์ชอบจินเบย์ที่สุดเลยทุกคนเพราะว่าคาแรคเตอร์ของจินเบย์เนี่ยชัดเจนมากแล้วก็ตาเนี่ยดูออกเลยทุกคนว่าเป็นตาของจินเบย์นะคะคิ้วจินเบย์เลยนะคะแล้วก็มีฟันแล้วก็มีเคราตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ใน
ส่วนของหอยทากเนี่ยเขาทำออกมาสวยมากหลังๆมาเขาทำสวยไงเป็นวอลลุ่มที่4นะคะก็คือมีผ้าคลุมด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของหอยเนี่ยเป็นลายชุดของจินเบย์สวยงามมากเลยนะคะนี่การไล่สีของ Power Max นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเพราะว่าสวยทุกตัวนะคะจริงๆการไล่สีเนี่ยสวยงามมากนี่ค่ะสวยไหมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะเป็นกล่องของหอยทากสื่อสารหนวดขาวนะคะทุกคนนี่เลยค่ะเป็นรูปหนวดขาวแบบรางๆนะคะดูออกไหมก็คือหนวดขาวนี่นะคะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นคลื่นทะเลเหมือนกันจะเป็นคลื่นสีน้ำตาลนะคะประมาณนี้ข้างๆก็จะเป็นรูปโจรสลัดหนวดขาวนะคะแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเขียนว่า D Word Newgate นะคะจริงๆจะเป็น Edward Newgate นะคะทุกคนชื่อมันหายไปตัวหนึ่งนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกันนะคะนี่ประมาณนี้นี่ค่ะหอยทากหนวดขาวค่ะทุกคนตัวสุดท้ายนี่สวยมากสวยที่สุดเลยนะคะก็คือจะเป็นคาแรคเตอร์ของหนวดขาวตอนหนุ่มนะคะเพราะว่าตอนหนุ่มเนี่ยจะใส่หมวกแบบนี้นะตอนโตจะเป็นผ้าคลุมเฉยๆนะคะจะไม่ใช่หมวกตอนแก่ตอนแก่จะเป็นแบบผ้าคลุมเฉยๆนะคะไม่ใช่หมวกแบบนี้แล้วนะคะนี่ตาของหอยทากเนี่ยก็จะเป็นตาแบบง่วงๆนะคะแล้วก็หนวดเนี่ยเป็นหนวดขาวชัดเจนมากนะคะทุกคนนี่มีรอยแผลเป็นด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของหอยทากข้างหลังเนี่ยสวยงามมากมีเสื้อคลุมของหนวดขาวนะคะทุกคนเนี่ยทำออกมาดีเทลดีมากนะคะเป็นเสื้อคลุมแบบทั้งตัวเต็มๆเลยนะคะแล้วก็มีลายสัญลักษณ์ของโจรสลัดหนวดขาวตรงขอบของเสื้อคลุมเนี่ยมีความสีทองสวยงามนะคะทุกคนแล้วก็หอยทากก็จะเป็นลายโจรสลัดหนวดขาวเหมือนกันสวยนะจริงๆพอวอลลุ่มหลังๆเขาทำออกมาสวยงามขึ้นแล้วก็แอดวานซ์มากขึ้นนะในราคาที่เท่ากันนะคะก็ดีงามมากค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหอยทากสื่อสารของค่าย Power Max สเกล1:1นะคะทุกคนสเกลเท่ากับของจริงในตัวละครเลยนะคะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะราคาเพียงตัวละ950 บาทเท่านั้นเองก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะสำหรับไซส์เท่านี้นะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวหอยทากสื่อสารของค่าย Top Studio เนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่ playlist sticker in stock ได้เลยนะคะเอาไว้เปรียบเทียบกันดูนะคะว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะคะถ้าใครที่ชอบของค่าย Top Studio เนี่ยตอนนี้เนี่ยหายากแล้วนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยแพงกว่าราคา P ค่อนข้างมากนะคะแต่ว่าถ้าใครชอบของค่าย Power Max เนี่ยยังมีอยู่ในสต็อกอยู่นะคะทุกคนสามารถติดต่อเข้าไปที่เพจ sticker in stock ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะบ๊ายบาย